ทุกคนวันนี้ที่บ้านมีหอยออกอาละวาดเนี่ยหอยทากมีแต่ตัวใหญ่อู้หูเต็มเลยขนาดที่ฝนไม่ตกแล้วเนี่ยยังตัวขนาดนี้ขออนุญาตก่อนนะคะงั้นนะขออนุญาตไปดูแลน้องก่อนนะจ๊ะ